จะขับไปเรื่อยกลมๆ3 ทีมันต้องหมุนขับไปควันเข้ากลมๆแล้วก็ถ้านั่งตรงนี้เราก็รีบนั่งตรงนี้ช่างก็ขับตรงนี้ไปเรื่อยๆเข้าไปกลมๆมีควันด้วยไปถึงไหนขับไปถึงที่ไหนขับไปถึงบ้านแม่ไหมแล้วไปถึงบ้านพ่อแล้วก็นอนไงใช่ไหมใช่ครับแล้วมันจะขับเหาะขึ้นยังไงลูกชูเครื่องบินช้างจะเหาะยังไงนะเดี๋ยวช้างจะตัดตรงนี้แล้วก็มันก็ช้างก็นั่งตรงนี้แล้วช้างก็เอาไปเลยตักขับเครื่องบินตรงนี้ไปเดือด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 เนี่ยต้องคนเร็วพังเสมอต้องไปเร็วเร็วนี่หน่อยๆมันเครื่องบินเล็กๆเห็นไหมถ้าไปซื้อเล็กๆมาให้เนี่ยมันจะติดใกล้กันแล้วมันก็มีแสงกลมๆดาวเหลืองล้วนด้วยเนี่ย โยไหนดาวชี้คุณพ่อดูดาวสิต้องเป็นดาวกลมๆเองที่เปิดตัวใหญ่สุดเนี่ย โอ้แล้วมีล้อสีอะไรไหนล้อชี้ล้อให้คุณพ่อดูสิลูกล้อสีเหลืองอยู่ที่ไหนนะตรงเนี้ยมันจะเป็นกลมๆ